นะคะผู้พิชิตยอดภูลังกาอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน 1,745 เมตรจากระดับน้ำทะเลนู่นค่ะยอดอยู่ทางนู้นต้องเดินไปให้ถึง ถึงแล้วนะคะตรงนี้คือยอดของภูลังกาตรงนี้เองกว่าจะเดินขึ้นมาถึงหอบกินเลยหมุนให้เห็นรอบๆนะคะอย่าเซนะตกไปข้างล่าง